แมวแห่งอูทาห์เขียนโดย H.P. Lovecraft เล่าโดยพิจิว่ากันว่าอูทาห์ซึ่งอยู่พ้นแม่น้ำสกายไปนั้นห้ามมิให้ผู้ใดฆ่าแมวและผมก็เห็นพ้องกับเรื่องนี้อย่างยิ่งเมื่อหันไปมองเห็นเขาซึ่งหมอบอยู่หน้าเตาผิงด้วยแมวนั้นลึกลับและใกล้เคียงกับสิ่งประหลาดที่พวกคนไม่อาจมองเห็นเขาคือจิตวิญญาณแห่งแคว้นอียิปต์โบราณและผู้ถือเรื่องราวของนครอันผู้ลืมไปในเมโรเอและออฟฟีเขาเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับเจ้าแม่แห่งพงไพรและเป็นผู้สืบทอดความลับอันโบราณและชั่วร้ายของแอฟริกาสฟิงค์เป็นลูกพี่ลูกน้องของเขาและเขาก็พูดภาษาเดียวกับนางแต่เขาเก่าแก่ยิ่งกว่าสฟิงค์และจดจำเรื่องที่นางลืมเลือนไปแล้วได้ยิ่งกว่านางในอูทาห์ก่อนหน้าที่ชาวเมืองจะห้ามฆ่าแมวนั้นมีกรรมกรชรากับภรรยาซึ่งสนุกสนานกับการดักจับและสังหารแมวของเพื่อนบ้านเหตุใดพวกเขาจึงทำอย่างนั้นหรอผมไม่รู้หรอกนอกเสียจากว่าเขาอาจจะเกลียดเสียงแมวในยามค่ำคืนและถือว่าการที่แมววิ่งอย่างเงียบกริบในสนามหญ้ายามวิกาลนั้นเป็นเรื่องเลวร้ายซึ่งมีอยู่ให้เห็นมากทีเดียวแต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดชายหญิงชราคู่นี้ก็มีความสุขกับการดักและสังหารแมวทุกตัวที่เข้าไปใกล้กระท่อมของพวกเขาและจากบางเสียงที่ได้ยินหลังจากพลบค่ำไปแล้วนั้นชาวบ้านบางคนก็จินตนาการได้ว่าวิธีการที่ใช้ปลิดชีวิตของพวกมันคงจะแปลกประหลาดอย่างเหลือล้นทีเดียวแต่พวกชาวบ้านก็ไม่ได้เอาเรื่องนี้ไปพูดคุยกับชายชราและภรรยาเพราะสีหน้าที่ปรากฏประจำบนใบหน้าแห้งเหี่ยวคู่นั้นกับเพราะกระท่อมของพวกเขานั้นเล็กมากและถูกบดบังอยู่ใต้แนวต้นโอ๊กซึ่งแผ่กิ่งก้านสุดสนามที่ไม่มีใครดูแลซึ่งเอาเข้าจริงแล้วแม้พวกเจ้าของแมวเหล่านั้นจะเกลียดผู้เฒ่าทั้งสองเพียงใดพวกเขาก็ยังกลัวทั้งสองมากกว่าฉะนั้นแทนที่จะด่าว่าทั้งสองว่าเป็นนักฆ่าผู้โหดร้ายพวกเขาจึงเพียงแต่ดูแลไม่ให้สัตว์เลี้ยงแสนรักของตนออกไปจับหนูใกล้บริเวณกระท่อมโดดเดี่ยวใต้ร่มไม้คลึ้มนั่นเท่านั้นเมื่อใดที่เกิดการเผลอเรอหรือเลีกเลี่ยงไม่ได้จนทำให้แมวหายไปและได้ยินเสียงในยามค่ำคืนผู้สูญเสียก็เพียงแต่โศกเศร้าอย่างทำอะไรไม่ได้หรือไม่ก็ปลอบใจตัวเองโดยขอบคุณโชคชะตาที่สิ่งที่หายไปนั้นมิใช่บุตรธิดาของตนเองเพราะชาวอูทาห์นั้นเรียบง่ายจนกระทั่งวันหนึ่งกองคาราวานของพวกชนเล่ร่อนประหลาดทางใต้ก็มาเยือนถนนหินแคบๆของอูทาห์พวกเขาเป็นชนเร่ร่อนผิวคล้ำซึ่งไม่เหมือนกับนักเดินทางอื่นๆที่ผ่านมายังหมู่บ้านนี้ทุก2 ปีพวกเขาทำนายโชคชะตาแลกกับเหรียญเงินและซื้อลูกปัดสีสวยจากพ่อค้าในตลาดไม่มีผู้ใดรู้ว่าชนเล่ร่อนเหล่านี้มาจากแลนด์ใดแต่ก็มีผู้พบเห็นพวกเขาสวดมนต์อันแสนประหลาดและทาสีด้านข้างรถเกวียนของตนเป็นรูปร่างของมนุษย์ซึ่งส่วนหัวเป็นแมวเหยี่ยวแกะกับสิงโตและหัวหน้าของกองคาราวานนั้นก็สวมเครื่องประดับศีรษะอันมีเขา2 ข้างกับจานกลมประหลาดอยู่ระหว่างเขาคู่นั้นในกองคาราวานประหลาดนี้มีเด็กชายคนหนึ่งซึ่งไม่มีพ่อแม่แต่มีลูกแมวตัวน้อยสีดำที่หวงแหนนักโรคระบาดไม่ได้ปราณีเขาเลยแต่ก็ยังเหลือเจ้าขนฟูเล็กๆที่ให้เขาได้ทุเลาความโศกเศร้าลงบ้างและสำหรับเขาซึ่งอายุยังน้อยแค่นั้นท่าทางตลกอันมีชีวิตชีวาของลูกแมวสีดำนั้นทำให้เขารู้สึกสบายใจขึ้นได้มากเด็กชายที่ชาวคาราวานเรียกว่าเมเนสนี้จึงยิ้มหัวบ่อยกว่าที่เขาจะหลั่งน้ำตาในตอนที่เขานั่งเล่นกับลูกแมวของตนที่ขั้นบันไดของเกวียนอันทาสีประหลาดนั้นในเช้าของวันที่3ที่ชนเร่ร่อนอยู่ในอูทาห์เมเนสหาแมวของเขาไม่พบและในยามที่เขาร้องไห้เสียงดังอยู่ในตลาดนั้นชาวบ้านคนหนึ่งก็บอกเขาเรื่องของชายชรากับภรรยาและเสียงที่ได้ยินในยามค่ำคืนเมื่อเขาได้ยินเสียงเหล่านี้เสียงสะอื้นก็สงบลงดวงตานิ่งเข้าสู่สมาธิแล้วก็กลายเป็นเสียงสวดมนต์
เขาเหยียดสองแขนขึ้นหาดวงอาทิตย์แล้วก็สวดเป็นภาษาซึ่งไม่มีชาวบ้านคนใดเข้าใจซึ่งที่จริงก็ไม่มีใครพยายามจะเข้าใจมันอยู่แล้วเพราะความสนใจของพวกเขาอยู่ที่ท้องฟ้ากับรูปทรงพิกลที่เปลี่ยนแปลงไปของกลุ่มเมฆมันช่างน่าประหลาดยิ่งนักแต่เมื่อเด็กน้อยกล่าวคำวิงวอนของเขานั้นเหมือนจะก่อกลายเป็นรูปร่างทะมึนชัดเจนของสัตว์ผสมที่สวมจันทร์กลมขนาบด้วยเขาไว้ธรรมชาติมีภาพลวงตาเช่นนี้มากมายไว้ทำให้ผู้มีจินตนาการประทับใจได้และก็น่ากลัวได้ในขณะเดียวกันเหล่าชนเร่ร่อนไปจากอูทาในคืนนั้นและไม่มีผู้ใดพบเห็นอีกหลังจากนั้นชาวบ้านก็ร้อนรนเมื่อพวกเขารู้สึกตัวว่าทั่วทั้งหมู่บ้านนั้นหาแมวไม่เจอเลยสักตัวแมวที่เลี้ยงไว้หายไปจากเตาผิงประจำของมันทุกแห่งแมวทั้งเล็กทั้งใหญ่ทั้งสีดำสีเทาตัวลายสีเหลืองและสีขาวแต่เท่าเคลนอนซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านสะบดว่าต้องเป็นพวกผิวคล้ำเอาแมวไปเป็นการล้างแค้นที่ลูกแมวของเมเนสถูกฆ่าอย่างแน่นอนแต่นิดนายทะเบียนร่างพร้อมบอกว่ากรรมกรเท่ากับภรรยานั้นเป็นผู้ที่น่าสงสัยกว่าเพราะความเกลียดชังแมวของทั้งคู่นั้นเด่นชัดและกล้าขึ้นเรื่อยๆแต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่มีใครอาจหันไปบ่นว่าสามีภรรยาชราผู้ชั่วร้ายนั้นแม้ว่าออทาลูกของเจ้าของร้านชำสาบานว่าในตอนเย็นนั้นเขาได้เห็นแมวทั้งหมดในอูทาที่สนามหญ้าอัปมงคลใต้แนวไม้นั้นพวกมันก้าวย่างช้าๆอย่างเงียบสงบเป็นวงกลมรอบกระท่อมนั้นเป็นสองวงราวกับกำลังทำพิธีกรรมของสัตว์ร้ายที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนพวกชาวบ้านต่างไม่รู้ว่าจะเชื่อเด็กชายตัวเล็กขนาดนั้นได้แค่ไหนและแม้พวกเขาจะกลัวว่ามารร้ายคู่นั้นได้ล่อหลอกพวกแมวไปตายเสียแล้วพวกเขาก็เลือกที่จะไม่เข้าไปต่อว่าสองผู้เฒ่าจนกว่าพวกเขาจะออกมาจากสนามอันมืดมนและน่าชิงชังนั้นเสียก่อนและด้วยเหตุนี้ในอูทาจึงเข้าสู่ยามค่ำคืนด้วยความโกรธเคืองอันทำอะไรไม่ได้และเมื่อทุกคนตื่นขึ้นในยามเช้าของวันนั้นแมวทุกตัวต่างกลับมาอยู่ที่เตาผิงซึ่งพวกเขาคุ้นเคยทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ทั้งสีดำสีเทาตัวลายสีเหลืองและสีขาวไม่มีตัวไหนหายไปเลยพวกแมวนั้นดูขนเป็นเงาและอ้วนพีหลังจากนั้นก็คลางเสียงดังอย่างพอใจด้วยพวกชาวบ้านพูดคุยกันเรื่องนี้แล้วก็แปลกใจกันไม่น้อยเลยทีเดียวอีกครั้งหนึ่งที่ตาเฒ่าเคลนอนยืนยันว่าเป็นพวกผิวคล้ำพาแมวไปเพราะไม่เคยมีแมวตัวไหนกลับมาจากกระท่อมของชายชรากับภรรยาแบบเป็นๆมาก่อนแต่ทุกคนก็เห็นพ้องกันเรื่องหนึ่งคือการที่แมวทุกตัวไม่ยอมกินอาหารส่วนของตนหรือดื่มนมในจานนั้นนับว่าน่าสงสัยยิ่งนักแล้วก็เป็นเวลา2 วันเต็มๆที่เหล่าแมวขนมันพวกเกียจคร้านแห่งอูทาไม่ได้แตะต้องอาหารเลยพวกมันเอาแต่งีบอยู่ข้างเตาผิงหรือว่ากลางแดดเท่านั้นเป็นเวลา1 สัปดาห์เต็มๆก่อนที่ชาวบ้านจะสังเกตเห็นว่าในยามค่ำนั้นไม่มีแสงออกมาจากหน้าต่างของกระท่อมใต้แนวไม้นั้นแล้วก็เป็นนิดร่างพร้อมที่ชี้ว่าไม่เคยมีใครเห็นชายชราหรือภรรยาของเขาเลยตั้งแต่คืนที่พวกแมวหายไปกันนั้นอีกสัปดาห์หนึ่งต่อมาผู้ใหญ่บ้านก็ตัดสินใจข่มความกลัวของเขาและถือเอาว่าบ้านที่เงียบงันผิดปกตินั้นอยู่ในหน้าที่ความรับผิดชอบของตนแต่เขาก็ยังระมัดระวังตัวพาช้างคนตีเหล็กกับทุนช่างตัดหินไปเป็นพยานด้วยและเมื่อพวกเขาพังประตูอันเปราะบางลงนั้นสิ่งที่พวกเขาเห็นก็ไม่เพียงโครงกระดูกมนุษย์2 โครงอยู่บนพื้นดินกับตัวด้วงประหลาดจำนวนหนึ่งที่คลานอยู่ตามมุมมืดหลังจากนั้นชาวเมืองอูทาต่างพูดคุยเรื่องนี้กันอย่างหนาหูแซดคนตรวจศพถกเถียงกับนิดในทะเบียนร่างสูงอย่างยาวเหยียดแล้วเคลนอนกับช้างและทุนก็ถูกคำถามมากมายถาโถมใส่เสียจนรับมือไม่ไหวแม้แต่อาธานตัวน้อยลูกเจ้าของร้านช
ก็ยังถูกซักถามอย่างละเอียดแล้วก็ได้ขนมหวานตอบแทนพวกเขาคุยกันถึงเรื่องกรรมกรเท่ากับภรรยากองคาราวานชนเผ่าเล่ร่อนผิวคล้ำเมเนสและลูกแมวดำของเขาคำสวดมนต์ของเมเนสกับท้องฟ้าในตอนนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกแมวในคืนที่กองคาราวานจากไปแล้วก็สิ่งที่พบในกระท่อมใต้แนวไม้มืดในเส้นน้ำอันน่าชิงชังนั้นแล้วในที่สุดพวกชาวบ้านก็ออกกฎนี้ขึ้นซึ่งนายทะเบียนได้นำไปบอกต่อและหารือกันนั่นก็คือในอูทานั้นห้ามมีให้ผู้ใดฆ่าแมว